ยังมีคำเตือนกรมอุตุฉบับที่ 7วันนี้กับวันพรุ่งนี้4 กับ 5 พฤษภาคมยังมีสถานการณ์ขึ้นภาพมาเลยท่านผู้ชมเอาของวันที่ 4พื้นที่เสี่ยงภัยสีแดงจะประกอบด้วยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีค่ะจะหนักที่สุดวันนี้อีกวันหนึ่งนอกเหนือจากเมื่อวานส่วนวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนี่ก็จะเริ่มลงมาเป็นความเสี่ยงปานกลางเป็นสีเหลืองอันนี้คือพายุฤดูร้อนเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อครับเรื่องเราสาธิต11:12 นาทีที่ไหนพายุมามันไม่มีความพอดีเลยเพราะ